ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะวนในลูปเดิมๆนะคะแต่ว่าการท่องเที่ยวมันเป็นการที่ทำให้เราออกไปจากจุดที่เราอยู่เป็นประจำออกไปทำให้เราตื่นตัวมากๆสมองของเรามันจะตื่นตัวมากๆกับรีกระเป๋ามากๆเลยนะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าเที่ยวยังไงให้ได้ไอเดียในการทำธุรกิจนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พลอยชอบมากเป็นคลิปที่พลอยแบบอยากพูดมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีความเป็นตัวพลอยแบบเยอะมากเลยมาเริ่มกันเลยนะคะคือพลอยจะบอกทุกคนว่าถ้าคนที่ตามคลิปพลอยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพลอยเป็นคนที่เดินทางเยอะมากนะคะคือเดินทางยังไงพลอยเดินทางอย่างน้อยเลยพลอยต้องมีทริปไปต่างประเทศนะคะหรือว่าอย่างน้อยเลยต้องอยู่ในประเทศอย่างเงี้ยต้องมีทริป1 ครั้งใน1 เดือนนะคะคือพลอยเที่ยวทุกเดือนเลย คือมันคือชีวิตพลอยไปแล้วคือพลอยไม่ได้มองว่าการเที่ยวคือการแบบไปเติมพลังหรือไปอะไรอย่างนั้นนะคือพลอยมองตั้งแต่เด็กแล้วพลอยตั้งเป้าหมายว่าพลอยจะต้องเดินทางไปด้วยและใช้ชีวิตไปด้วยและทำงานไปด้วยนะคะซึ่งตอนนี้พลอยก็ได้แบบนั้นจริงๆเนาะเพราะว่าพลอยมีความชื่นชอบมากพลอยรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของพลอยมันไม่ได้เป็นการเที่ยวแบบไปถ่ายรูปโชว์เพื่อนหรือว่าแบบไปสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะการเที่ยวของพลอยคือพลอยจะได้อะไรทุกครั้งจากการแบบเดินทางนะคะเดี๋ยวพลอยจะเล่าให้ฟังเนาะคือปกติแล้วเนี่ยที่พลอยเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตามค่ะทุกคนในประมาณ 80% เลยที่พลอยเดินทางพลอยจะเดินทางคนเดียวนะคะคือพลอยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่คือพลอยเดินทางคนเดียวแบบแทบจะตลอดเลยนะคะเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าการเดินทางคนเดียวของพลอยมันทำให้พลอยต้องมีสติ 100% ตลอดเวลาเลยคือพลอยไม่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วแต่ว่าเหตุผลหนึ่งด้วยคือพลอยเดินทางบ่อยเนาะคือพลอยต้องให้ตัวเองมีสติตลอดเวลานะคะคือเพื่อที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะอยู่กับปัจจุบันมากๆเลยนะคะในการเที่ยวคนเดียวเนาะคือเราต้องระวังทั้งตัวเราเองด้วยทรัพย์สินของเราด้วยแล้วก็เราก็ต้องแพลนด้วยว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวเราจะเดินทางยังไงทุกอย่างมันคือแบบมันคือตัวเอง 100% เลยมันจะไม่มีคนอื่นแบบคอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะพลอยก็เลยรู้สึกว่าการเที่ยวการเดินทางของพลอยมันให้ประโยชน์กับตัวพลอยมากๆเลยนะคะเวลาที่พลอยเดินทางเนี่ยพลอยส่วนใหญ่เลยนะคะวิธีการเดินทางของพลอยคือพลอยจะไม่แพลนไปก่อนเลยเพราะว่าเวลาที่พลอยไปในสถานที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยคือพลอยไม่ได้ต้องการไปแบบที่เป็นแบบมันดังมากๆที่คนเขาจะถ่ายรูปลงหรือว่าโชว์เพื่อนหรืออะไรเงี้ยเนาะคือพลอยไม่ได้บอกว่าคนที่ถ่ายรูปแบบนั้นไม่ดีคือไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่ว่าคือพลอยจะบอกว่าสไตล์การท่องเที่ยวของพลอยคือไม่ใช่แบบนั้นคือส่วนใหญ่พลอยจะจองตั๋วนะคะบินไปกลับหรือว่าถ้าเกิดว่าจะมีดรอปบางเมืองบ้างระหว่างทางเขาก็จะจองตั๋วแบบว่าเมือง A นะคะไปเมือง B นะคะแล้วก็บินจากเมือง B กับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือพลอยจะจองตั๋วไว้ประมาณนั้นแล้วก็พลอยจะจองโรงแรมไว้คร่าวๆซึ่งบางครั้งพลอยก็จะจองโรงแรมแบบทุกคืนบางครั้งพลอยก็จะไม่จองโรงแรมนะคะเพราะตอนนี้มันมีแบบแอปพลิเคชันที่ง่ายมากแบบโอเคเราจองแบบ Booking หรือ Airbnb อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้โรงแรมตอนที่เราไปท่องเที่ยวตรงจุดนั้นๆที่เราอยากจะเปลี่ยนแผนหรือเรารู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะคือพลอยจะเที่ยวประมาณนี้เลยหลายคนมองแบบจากภายนอกจะบอกว่าโอ้โหมันดูน่ากลัวมากเลยนะแต่คือพลอยเที่ยวแบบนี้มาตลอดนะคะพลอยก็เลยรู้ว่ามันมีประโยชน์สำหรับตัวพลอยอันนี้มันคือของพลอยเองเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพลอยจะเล่าให้ฟังว่าประโยชน์สำหรับทุกคนในการท่องเที่ยวนะคะคืออะไรบ้างเนาะคือเวลาที่เราท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้เห็นสิ่งแบบใหม่ๆหรือสิ่งที่เราไม่ได้เห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนึกออกไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนมีงานที่ต้องไปทำเป็นแบบรูทีนหรือว่าเป็นงานออฟฟิศหรือว่างานอะไรก็ตามที่มันจะต้องเจอแบบเดิมซ้ำๆ A B C D แล้วก็เจอ A B C D บางวันเจอ E F บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะวนในลูปเดิมๆนะคะแต่ว่าการท่องเที่ยวมันเป็นการที่ทำให้เราออกไปจากจุดที่เราอยู่เป็นประจำออกไปทำให้เราตื่นตัวมากๆสมองของเรามันจะตื่นตัวมากๆกับรีกระเป๋ามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ตลอดเวลาที่เราเดินทางเนาะแล้วก็มันทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้แบบสนุกมันจะทำให้เราเรียนรู้แบบง่ายดายประเทศนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้ประเทศนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้สมมุติหลายๆครั้งที่เวลาที่พลอยเดินทางนะคะพลอยไปประเทศนี้วันแรกพลอยรู้เลยโอ้โหมันดูแบบโอ้ฉันจะอยู่ยังไงเนี่ยในประเทศนี้คือมันจะประมาณนั้นเลยนะเพราะบางอย่างเราแบบเกิดแบบ culture shock อะค่ะแต่ว่ารู้ไหมคะแบบวันหลังๆมันทำให้พลอยปรับตัวได้ในการเดินทางในประเทศนั้นๆแล้วมันใช้ชีวิตแบบง่ายขึ้นมากเพราะพลอยเป็นคนที่พร้อมจะปรับตัวตลอดเวลาอยู่
นะคะทีนี้เราจะเที่ยวยังไงให้เราได้ไอเดียในการทำธุรกิจไปด้วยก็คือพอยอยากแนะนำให้ทุกคนลองพยายามหาพื้นที่หรือว่าสถานที่ที่ไปเองได้นะคะการที่เราเดินทางไปเองโดยที่เราไม่ได้ใช้ทัวร์เนี่ยเราจะต้องศึกษาเยอะมากๆเลยด้วยว่าตรงนี้มันมีอะไรมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนจะเดินทางไปยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นึกออกไหมคะมันมีหลาย process มากที่ทำให้เราต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาจะต้องไปเวลาไหนจะต้องไปช่วงซีซั่นไหนถึงจะดีนึกออกไหมคะคือมันมีหลายอย่างมากๆเลยทีเนี้ยตอนที่เราไปอะค่ะไปเจอของจริงอะมันก็จะต่างจากที่เราแพลนไว้อีกมันก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมไปอีกสมมติเราแพลนไปรอบแรกนะคะเราแพลนว่ามันจะประมาณนี้นะเราเดินทางแบบนี้นะตื่นเช้าเวลานี้นะคะนั่งรถไฟไปเพื่อไปที่ตรงนี้ไปถ่ายรูปปรากฏไปถึงฝนตก ฝนตกแล้วทำยังไงฝนตกแล้วเราก็คือแบบเราอาจจะไปนั่งพักในร่มตอนที่พลอยนั่งพักในร่มสิ่งที่พลอยทำคืออะไรพลอยก็จะไม่ใช่นั่งเฉยๆและเล่นมือถือนะคือแบบโนเวลาที่พลอยเดินทางต่างประเทศพลอยจะแทบไม่แตะมือถือเลยพลอยจะไปเรียนรู้สถานการณ์ตรงนั้นมากๆเลยนะคะเช่นโอเคเดินไปซื้อของโลคอลซื้อของข้างทางหรือว่าซื้อของชาวบ้านสมมติเรานั่งพักอยู่ตรงไหนเดินออกไปซื้อเราจะได้เริ่มการพูดคุยและจะได้เริ่มพูดคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะเราอาจจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าใช้ภาษามือบางประเทศที่แบบเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันนะคะก็ใช้ภาษามือทีนี้เราได้เรียนรู้เพิ่มแล้วว่าคือเขามี culture แบบนี้นะเขานิสัยเขาประมาณนี้นะเขาจะแบบว่าดูแลดีไหมหรือเขาจะแบบว่าโอ๊ยหยิ่งฉันไม่สนใจมันมีหมดเลยนะคะทุกอย่างเลยตอนนี้ทุกคนได้เจอหลายๆอย่างแล้วเนาะตั้งแต่สถานที่เป็นยังไงนะคะการเดินทางไปยังไงระหว่างทางเนี่ยเราก็จะแบบต้องมียานพาหนะเนาะแบบว่าเช่นรถไฟรถบัสหรือว่าเช่ารถขับเองนะคะหรือว่าเป็นจักรยานปั่นไปคือมันมีเยอะมากเลยทุกคนก็จะเริ่มรู้แล้วบางประเทศอย่างเงี้ยการจะเช่าแบบจักรยานหรือแบบมอเตอร์ไซค์มันอาจจะต้องมีระบบเข้าไปใช้ระบบหรือแค่ถามโรงแรมเลยว่าแบบช่วยหารถเช่าให้หน่อยได้ไหมทีเนี้ยเราเริ่มเห็นความแตกต่างของแบบแต่ละประเทศแล้วว่าประเทศนี้มันดีจังเลยการเช่ามอไซค์หรือการเช่ารถขับมันง่ายแบบเนี้ยทำไมอีกประเทศนึงที่เราไปทำไมมันยากจังเลยกว่าจะได้รถมาขับอะไรแบบนี้นึกออกไหมคะทีนี้เราจะเริ่มได้ไอเดียแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราจะทำยังไงให้ของเรามันดีขึ้นเนาะเพราะเรารู้แล้วว่าเราเจอแบบนี้มันลำบากเจอแบบนี้มันง่ายมากเลยแล้วเราก็ไปจับจุดที่มันง่ายมากเลยเพราะว่าผู้บริโภคชอบอะไรแบบที่มันง่ายสามารถเข้าถึงได้รวดเร็วอยู่แล้วเนาะเราก็เลยไปจับตรงนั้นแล้วเราก็ขยายต่อยอดไปจากตรงนั้นแล้วเราก็จะเห็นจุดที่มันเป็นปัญหาว่าทำไมมันถึงทำให้ยากคือเราก็จะรู้เลยทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะหรือว่าเราอาจจะไปประเทศน้อยสมมุติหลายคนไม่ได้มีเวลาเยอะหรือว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการเดินทางเยอะเราไปแล้วเรารู้แล้วว่าอันนี้มันไม่ดีนะถ้าเทียบกับประเทศไทยอันนี้มันคือแบบลำบากกับประเทศไทยแบบทำอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะไม่ทำแบบนี้นึกออกไหมคะเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นแบบปัญหาหรือถ้าเราไปประเทศที่มันแบบเฮ้ยทำแบบนี้มันง่ายมากเลยเนาะเราก็จะไปจับตรงนั้นเพื่อมาเป็นไอเดียในการทำธุรกิจของเราต่อซึ่งอันนี้คือพอยกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวเลยเรื่อง transportation เรื่องการแบบใช้ยานพาหนะมันยังมีอีกหลายอย่างมากเช่นเรื่องอาหารการกินเรื่องแฟชั่นเรื่องสุขภาพเรื่องสาธารณสุขเรื่องแบบการบริการคือมันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเวลาไปเที่ยวทุกคนต้องจับเรื่องตรงนั้นและพอยจะบอกคีย์เวิร์ดให้อย่างหนึ่งเลยในการเดินทางต่างประเทศเพื่อให้เราได้ไอเดียในการทำธุรกิจนะคะก็คือการคุยกับคนในพื้นที่คือทุกคนไปถึงแล้วคนคือทรัพยากรที่พอยให้คุณค่ามากๆเลยนะคะไม่ว่าพอยจะไปประเทศไหนก็ตามพอยจะคุยกับคนประเทศนั้นพอยจะรู้เลยว่าคาแรคเตอร์เขาประมาณไหนเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าพื้นฐานประเทศเขาเป็นแบบนี้นะบางอย่างมันยากบางอย่างมันมันเลยขัดเกลาให้เขากลายมาเป็นคนแบบนี้พอยจะคิดแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะคือการไปเที่ยวของพอยมันจะไม่ได้เที่ยวแค่แบบว่าไปแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆซึ่งแบบนั้นมีแน่นอนคือแบบว่าเพื่อนๆก็จะชอบหรือแบบรูปนี้แบบสวยจังเลยพอยก็จะมีรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายมาอวดเพื่อนอยู่แล้วเนาะเป็นแบบเรื่องปกติแต่ว่าในเบื้องหลังของการเดินทางของพอยมีอะไรเยอะมากเช่นพอยลืมพาสปอร์ตนะคะไว้ที่ร้านขายยาที่ญี่ปุ่นอันนี้เดี๋ยวพอยยกตัวอย่างเล่าให้ฟังคือมันมีแบบว่า tax refund นะคะซึ่งแบบว่าถ้าซื้อเกินเท่านี้เขาจะให้แบบ tax refund นะคะทีนี้ทางที่ร้านขายยาเขาก็มีแบบแผนกแบบ tax refund เลยพอยก็เลยแบบโอเคยื่นพาสปอร์ตให้ไปแล้วก็เขาก็ทำเรื่องอะไรใดๆให้เรียบร้อยปรากฏแบบ
แบบว่าเขาคืนเงินให้เราเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ได้คืนพาสปอร์ตให้พลอยอะแล้วคือพลอยก็ลืมด้วยเพราะตอนนั้นพลอยรีบมากพลอยต้องรีบแบบว่าเดินทางเพราะว่ารถไฟมันกำลังจะออกแล้วนะพลอยก็เลยแบบรีบมากพลอยก็เลยออกมาเลยจากตรงนั้นนะคะพลอยก็กลับมานึกขึ้นได้ว่าพาสปอร์ตตัวเองหายตอนที่อยู่โรงแรมแล้วปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้นพลอยต้องบินกลับประเทศไทยแล้วทุกคนคิดดูว่าตอนนั้นมันแบบมันเป็นปัญหามากตอนนั้นพลอยไปซื้อที่โกเบนะคะแล้วก็พลอยกลับไปที่โรงแรมที่โอซาก้าแล้วซึ่งมันห่างกันประมาณ1 ชั่วโมงนิดในการนั่งรถไฟแล้วในเช้าวันรุ่งขึ้นพลอยจะต้องบินกลับไทยตอนนั้นมันเป็นปัญหามากทีนี้พลอยก็เลยไปคุยกับที่โรงแรมนะคะขอความช่วยเหลือตอนนั้นมันดึกมากๆแล้วอะค่ะเพราะว่าร้านแล้วก็รถไฟเนี่ยใกล้ๆจะปิดหมดแล้วพลอยก็เลยคุยกับที่โรงแรมนะคะว่าช่วยเสิร์ชให้หน่อยว่าไปซื้อที่ตรงแถวๆนี้มันมีสาขาอะไรบ้างเขาก็เลยลองเสิร์ชให้ก็โทรไล่ไปนะคะปรากฏว่าเจอโอเคอยู่ที่สถานีนี้อันนี้คือโอเคโล่งใจไป1 กรอบแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นจะทำยังไงให้เรามีพาสปอร์ตในการกลับประเทศในพรุ่งนี้ได้นะคะก็ให้เขาช่วยคุยให้กับที่ร้านขายยาปรากฏเพื่อนๆนึกออกไหมคือพลอยไม่รู้ว่าแบบจะโชคดีขนาดไหนแล้วมันเป็นน้ำใจของคนญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าหลายๆคนคงมีประสบการณ์ที่ดีกับคนญี่ปุ่นนะคะคือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้พนักงานของเขานะคะจากร้านที่โกเบอะค่ะเอาพาสปอร์ตพลอยนั่งรถไฟมานะคะรถไฟแบบว่ารถไฟท้องถิ่นนะคะและเอามาให้ที่โรงแรมเลยโอ้โหคือพลอยแบบประทับใจมากคือใครจะทำให้อะไรแบบนี้แต่ญี่ปุ่นเขาคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาก็ตัวพนักงานเขาก็ลืมด้วยแต่พลอยไม่อยากโทษอันนั้นเพราะพลอยก็ผิดด้วยพลอยก็ลืมพลอยก็รีบด้วยนะคะแต่เขาแบบมีความรับผิดชอบถึงขั้นนั้นเลยเพราะเขารู้ว่าเราลำบากว่าพรุ่งนี้เราจะต้องกลับประเทศนะคะเขาเลยให้พนักงานถือพาสปอร์ตมาแล้วจะให้เราไปเจอที่สถานีแบบโอซาก้าก็ได้แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะเอามาให้ที่โรงแรมเลยเขาก็เอามาให้ไว้ที่โรงแรมเลยแล้วพลอยก็อยู่รอที่โรงแรมโดยที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนึกออกไหมคะแล้วเขามาถึงเราจะให้เงินเขาแบบนี่เป็นค่ารถนะคือเรารู้หรอกว่าเขาไม่รับแต่ว่าเราก็ยังอยากให้เรารู้สึกแบบซาบซึ้งใจมากนะคะเขาก็ปฏิเสธแบบไม่รับยังไงก็ไม่รับนะคะคือเราก็เลยขอบคุณเขาไปแบบยกใหญ่มากซึ่งเหตุการณ์นั้นมันคือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พลอยเห็นเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาแบบเขาถึงระดับนี้เลยเขาคิดถึงคนอื่นเขาคิดถึงความเดือดร้อนของคนอื่นและความรับผิดชอบเขาแบบถึงระดับนี้เลยนะคะมันเลยทำให้เราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างมากเลยพลอยเลยบอกว่าเรื่องคนคือสำคัญมากเลยนะคะคนของในแต่ละประเทศเนาะอันนี้พลอยไม่ได้พูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรเลยอันนี้แค่เรื่องคนเราก็ได้ไอเดียในการทำธุรกิจเพิ่มแล้วพลอยอยากให้ทุกคนเวลาที่ไปเที่ยวค่ะเก็บประสบการณ์หลายๆอย่างมาค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วถึงวันหนึ่งมันจะสามารถเชฟข้อมูลบางอย่างที่เราเก็บไว้แบบหลายๆครั้งที่มันสะสมกันมานะคะเป็นธุรกิจตัวใหม่ที่มันแบบดีขึ้นได้หรือว่าถ้าใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเอามาต่อยอดอะไรให้ธุรกิจของตัวเองสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็รู้สึกแบบมันมีหลายเรื่องมากที่พลอยยังอยากเล่าให้ฟังในการไปเที่ยวของพลอยแล้วพลอยได้ธุรกิจหรือได้ไอเดียอะไรมาบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพลอยค่อยมาเล่าต่อในคลิปหน้าๆละกันสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะพลอยขอบคุณมากๆเลยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะถ้าเกิดชอบนะคะพลอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังแบบว่าเรื่องราวที่มีประโยชน์หรือไอเดียในการทำธุรกิจต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ